เป็นลูก Well, all around me I hear children singing the songs that we all know. Well, all around me I hear children singing the songs that we all know. Oh yeah, the Christmas spirit's coming on. สวัสดีครับเกมสุวรรณนะครับ Comes back every year just to set my mind at ease. วันนี้เป็นวันที่2วันที่3ของการมาเที่ยวเดนเวอร์โคโลราโดนะครับที่ยูเนียนสเตชันตรงนี้นะเรามาดูคำบอกก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่บ้านไม่มีให้เล่นหรือยังไงอ๋อไม่มีจ้ามือชาไปหมดแล้วถนนแวร์ซี่สงสารเขาอ่ะพอรออ่ะสงสารเขามากอ่ะเหมือนเมืองถูกแช่แข็งไว้ไม่ให้ทำอะไรปากสั่นละปากแข็งแล้วพูดไม่ค่อยชัดละ